อนนี้ป้าอยู่คนเดียวเหงาห้องอื่นก็ไม่รู้จักแค่ห้องนี้ค่ะนี่ถ้าคุณผู้กองย้ายเข้ามาป้าจะได้แวะเข้ามาหาบ่อยๆนะคะไม่ตายขอโทษนะคะ